สังเกตปลายเส้นต่อที่มันไม่เท่ากันเนี่ยบางครั้งผมคิดเล่นๆนะแต่ว่ามันทำใช้เองต้องทำใช้เองเท่านั้นเพราะว่ามันไม่สามารถทำขายได้เพราะว่ามันไม่เป็นระเบียบเสียงมันก็ได้นะเสียงมันก็ได้แหละแต่ว่ามันต้องใช้เบาๆสักหน่อยคิดเล่นๆนะบางครั้งมันก็ใช้งานได้เหมือนกันแต่ว่ามันทำขายไม่ได้เพราะว่าความที่มันไม่เท่ากันก็คือระดับชั้นเสียงมันไม่เท่ากันมันก็ใช้งานได้เหมือนกัน